เก่งมากเลยนะก็เก่งมากที่ผ่านมาได้แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีชีวิตที่ดีอยู่ค่ะ ยังมีชีวิตรอดอยู่ หนูก็ยังดีใจที่ยังมีคนให้โอกาสแล้วก็ยังมีแรงทำงานอยู่ค่ะแล้วก็ยังมีงานได้ทำอยู่ค่ะเพราะว่าก็กลัวเหมือนกันไม่มีงานทำ ก็อยากจะบอกตัวเองว่า อย่าลืมความเป็นตัวเองแล้วก็เต็มที่กับทุกอย่างที่เข้ามา เหมือนบางทีเราแบบอาจจะเหนื่อยแล้วเราก็อาจจะเต็มที่ไม่ได้ทุกงานอย่างเงี้ยแต่หลังๆหนูก็จะรู้สึกว่าโอกาสมันมีครั้งเดียวค่ะบางทีบางงานเราก็ผ่านไปแล้วอะแล้วเราอาจจะนั่งเสียใจว่าเอ้ยเราทำไม่ได้เต็มที่อย่างเงี้ยหนูก็อยากจะบอกตัวเองว่าอยากจะให้เต็มที่กับทุกๆวันทุกๆงานแล้วก็ enjoy มันค่ะ สวัสดีค่ะก้าวค่ะ เจนเย่ค่ะ พวกเราเป็นนักแสดงมาจากซีรีส์เรื่องรับรักออกแบบหรือว่า Love Design Series ค่ะ เจอกันทุกวันเลยแบบเรามีงานด้วยกัน เธ แล้ อ วก็ เบื่อฉันหรือยัง ไม่ฉันเจอในโลกโซเชียลเสร็จฉันก็เจอออฟไลน์ ฉันก็ชอบแฮปปี้ พูดจริงหรือเปล่า เฮ้ย สนุกดีค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นวัยที่แบบเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็แบบเรารู้ว่าสิ่งไหนชอบหรือไม่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าเป็นวัยที่แบบตัวเองอะสวยที่สุดนี่ ก็จริง เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นวัยที่แบบเคยทุกอย่างมันลงตัวค่ะแบบเหมือนเรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เวลาเราจะเดินจะเหินจะทำอะไรจะพูดอะไรอย่างเงี้ย เหิน เหิน โอเคเลิศเลย เวลาจะเดินเราจะทำอะไรจะพูดอะไรอย่างเงี้ยมันมีเสน่ห์ค่ะ อันนี้เราเห็นตัวเอง ก่อนหน้านี้ค่ะที่เข้าวงการมาเราก็มีเรื่องที่แบบเรารู้สึกว่าเราวางตัวไม่ถูก เราทำตัวไม่ถูก ไม่รู้จะพูดยังไงหรือว่าทำยังไงให้ใครพอใจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันผ่านประสบการณ์มาเรื่อยๆเนาะแล้วก็อายุตอนเนี้ยมันก็คือผ่านประสบการณ์การทำงาน แล้วก็เจอคนมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเรารู้แล้วว่าอะไรที่ดีและอะไรที่ไม่ดีสำหรับตัวเราและคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนแรกเหมือนจะไม่ดีค่ะเป็นเบญจเพศแต่ว่าพอมันผ่านอะไรแบบมันแล้วก็มีแต่คนบอกว่าเป็นเบญจเพศที่ดีมากของหนูมีแต่คนบอกหนูดูมีความสุขขึ้นเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันแล้วคนรอบตัวก็บอกว่ามีช่วงก่อนที่หนูเครียดมากหน้ามันออกค่ะหนูเป็นคนเก็บอาการไม่ออกอยู่แล้วคนก็บอกว่าตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมากๆเป็นในทางที่ดีค่ะก็รู้สึกว่าได้ทำงานในสิ่งที่เราชอบก็มีได้อยู่กับพี่ก้าวก็ด้วยก็จริงได้ร่วมงานคนที่แบบเราชื่นชอบแล้วก็มีความสุขค่ะหนูมีแผนจะทำเพลงแต่ว่าก็ยังพับไว้ก่อนเก็บใส่กู่ไว้ก่อนค่ะก็เพราะว่ามันค่อนข้างต้องใช้เวลาเยอะต้องอยู่กับตัวเองเยอะค่ะช่วงนี้หนูไม่ได้พักไม่ได้อยู่กับตัวเองเลยก็เลยอยากจะโฟกัสตรงนี้ก่อนดีกว่าหนูตั้งแต่เด็กแล้วค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันก็ชินมาอยู่แล้วแล้วก็มันสนุกหนูชอบการแสดงวันก็ทำการแสดงหนูก็สนุกค่ะ เขาทำในกระจกนะรู้ยัง ไม่ดู เขาแบบ แต่เดอะสเต เล่า ก็ทำไม่ใช่หรอ ก็มันว่างอะ ตอนเด็กก็ว่างก็ชอบแบบอยู่ๆวันนี้เราอยากจะดราม่าแล้วก็มองหน้าตัวเองแล้วก็คิดบทเล่นกับตัวเองค่ะมันฟีลเรามีแฟนแล้วก็เล่นกับตัวเองร้องไห้ น่ารักน่ารัก ฝึกซีนร้องไห้ค่ะใช่ว่าแบบมันจะเร็วได้ขนาดไหนเชียว อ๋อ จับเวลาแล้วจะกี่นาทีร้องไห้ได้อะไรอย่างเลย ความสุขเหรอคะ การฟัง อยู่กับตัวเองค่ะ ได้ดูแลตัวเอง ได้มีเวลาใช้เวลาที่แบบสงบอยู่กับตัวเองค่ะ คือก้าวรู้สึกว่าจริงๆ มันเหมือน back to the basic เลยค่ะ คือตอนเด็กๆอาจจะชอบอ่านหนังสือ ก่อนที่จะเป็นแบบมีโซเชียลเยอะขนาดนี้นะคะ ตอนนั้นก็คือแบบชอบอ่านหนังสือมากชอบอ่านหนังสือแบบพวกแนวแบบลี้ลับอะค่ะทริลเลอร์สยองขวัญอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เหมือนกลับไป back to the basic เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าทุกอย่างมันรวดเร็วมากๆเลยแบบไม่ว่าจะอินเทอร์เน็ตแบบข่าวในโซเชียลแต่ละวันมันเร็วมากไปหมดเลยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าพอมันพักจากโซเชียลดีท็อกปุ๊บเนี่ยแล้วเรามาอ่านหนังสือมานั่งจดจ่อกับตัวหนังสือจริงๆอะมันรู้สึกสงบแล้วก็มีความสุขมากๆอะ โห ก็ค่อนข้างเยอะอยู่อะค่ะ เราก็เจอคนมากมายหลากหลาย เจอคนทั้งดีทั้งไม่ดี แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตหลายๆอย่างอะไรเงี้ย แล้วก็
การทำงานที่ยากลำบากหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สอนให้เราพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวันนะคะเรียกว่าดิ่งไหมมันก็คงไม่ได้ดิ่งถึงขั้นแบบสุดอะค่ะแต่ว่าเป็นช่วงที่ mental health ไม่ดีมากกว่า เรื่องสภาพจิตใจที่มันไม่ค่อยเสถียรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นเนื้องอกในมดลูกอะค่ะก็เลยทำให้เหมือนผู้หญิงเนี่ยพอมันมีเนื้องอกในมดลูกอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบเรื่องฮอร์โมนที่มันค่อนข้างที่จะไม่เสถียรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึกเซนซิทีฟด้วยแล้วก็รวมถึงเรื่องของงานเรื่องของเจอคนในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบเราก็เพิ่งจบความสัมพันธ์ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดดิ่งขนาดนั้นแต่ว่าเป็นช่วงที่เราได้เรียนรู้แล้วก็อยู่กับตัวเองแล้วก็รู้จักวิธีการรักษาหัวใจตัวเองเยอะขึ้นมากๆเลยค่ะ หนูว่าผ่านรู้สึกว่าช่วงที่หนักๆก็คือช่วงนี้แหละค่ะช่วง25ปีนี้หนูผ่านอะไรมาเยอะหนูโตแบบก้าวกระโดดมากเพราะว่าพอได้ออกจากค่ายปุ๊บหนูได้ลองตัดสินใจอะไรเองเยอะมากๆก็ไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดแต่ก็รู้สึกว่าเราตัดใจไปแล้วก็รู้สึกสนุกในการทำอะไรสิ่งนี้ด้วยค่ะใช้เวลาเป็นปีหนูนั่งปรึกษาที่บ้านปรึกษาเพื่อนปรึกษาทุกคนที่ปรึกษาได้ค่ะก็แล้วก็เครียดเพราะว่าหนูก็อยู่มานานมากเหมือนกันมันเป็นเหมือนเราต้องหนีออกจากบ้านนะคะแบบฟีลแบบเราต้องออกจากเซฟโซนมากๆของเราที่เราอยู่ตั้งแต่เด็กเลยอยู่ตั้งแต่แบบ18อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเราออกจากบ้านเราจะไปไหนเราจะอยู่ยังไงใครจะดูแลเราล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เครียดแต่ก็เหมือนหนูก็คิดว่าอ่ะลองดูสักตั้งอยากลองมาแบบเราถึงเวลาต้องโตแล้วแหละถึงเวลาต้องประจนภัยในโลกอันกว้างใหญ่ก็เลยลองดูค่ะเอาจริงหนูก็ยังไม่รู้จักตัวเอง100%เพราะว่าก็อาจจะมีอีกหลายมุมที่เรายังไม่ได้ค้นพบแล้วเราก็อาจจะยังไม่รู้ตัวว่าเราเป็นยังไงค่ะจริงแต่ที่รู้สึกได้ก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ positive มากๆแล้วก็เป็นคนลืมง่ายอะค่ะแบบโกรธเร็วแล้วก็ลืมง่ายมากหนูดิ่งแป๊บเดียวแบบเหมือนอยู่ในช่วงเศร้าได้แป๊บเดียวค่ะหนูอีกวันหนึ่งหนูก็ลืมละหนูก็เป็นจุดที่ดีเหมือนกันชอบตัวเองในจุดนี้เหมือนกันเพราะว่ามันใช้ชีวิตต่อได้ง่ายอะค่ะงงว่าลืมแล้วเหรอหมายถึงว่าแบบบางคนเขาจะติดกับเรื่องบางเรื่องนานมากๆแบบ move on ไม่ได้เครียดแต่หนูรู้สึกว่าหนูแป๊บเดียวเลยตอนนี้ก็คือลืมทุกอย่างไปแล้วเกิดเป็นคนโชคดีจังใช่หนูรู้สึกว่าโชคดีมากหนูไม่ยึดติดกับอะไรเลยอะก็ว่าจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าก้าวเป็นคนที่รักความสงบชอบอยู่กับธรรมชาติค่ะได้เรียนรู้ว่าตัวเองชอบไปเที่ยวคนเดียวมากชอบไปผจญภัยและการเรียกว่าผจญภัยแล้วก็ชอบสังเกตแบบชอบไปเรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละที่แต่ละท้องถิ่นแบบหลายๆประเทศอะไรเงี้ยชอบชิมอาหารโลคอลชอบดูคนเดินไปเดินมาชอบสังเกตว่าเขาแต่งตัวกันยังไงเขามีวัฒนธรรมกันยังไงการกินกันยังไงความคิดเขามาจากยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบมันสนุกอะค่ะพอเวลาได้เราได้แบบ explore อะไรหลายๆอย่างที่สิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอะไรเงี้ยถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กก็จะแบบมีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นหมอฟันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอโตขึ้นมารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นที่จะแบบเป็นหมออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกเรียนอะไรที่กว้างๆอย่างเช่นแบบพวกเลขก็เลยไปเรียนเศรษฐศาสตร์ก็เลยไม่ได้มีเป้าหมายขนาดนั้นว่าฉันจะต้องทำอะไรต่ออะไรประมาณนั้นแต่ว่าโอเคเราจับพัดจับผูแล้วเราก็อยากมีเงินรายได้เป็นของตัวเองเร็วๆในวัยเด็กอะค่ะก็เลยได้แคสงานตามที่ต่างๆได้แคสโฆษณาได้แคสซีรีส์ได้เป็นนางเอก MV อะไรเงี้ยมันก็ได้เงินมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ว่ามันก็โชคชะตาแล้วก็ดวงของเราด้วยแล้วก็ตัวเราด้วยที่เรามีการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาปรับปรุงตัวเองตลอดเวลามันทำให้เรามาถึงทุกวันนี้แต่ว่าพออันนี้มันมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามาถึงจุดนี้เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะก็รู้สึกว่านางเอกอ่ะหรือว่านักแสดงอ่ะต้องตัวสูง
เรารู้สึกว่านางเอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบมีแต่คนสูงๆอะไรอย่างเงี้ย165อัพอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้คิดฝันไปไกลขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบโอเคถ้าวันหนึ่งมีงานทำแล้วมีรายได้ประจำอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากแล้วในตอนนั้นนะคะถามว่ามันตอบโจทย์กับสิ่งที่เราตั้งไว้ไหมก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรชัดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะคือทุกวันนี้ก็แค่ทำให้ตัวเองมีความสุขรักษาสภาพจิตใจแล้วก็สุขภาพร่างกายของเราให้มันดีที่สุดให้มันเฮลตี้ที่สุดก็พอแล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเองที่อยู่กับตัวเราเองไปตลอดชีวิตมันไม่มีใครอีกแล้วอะ หนูไม่เคยคิดเรื่องความต้องการของตัวเองเลยสักครั้งหนูงงกับตัวเองเหมือนกันหนูโตมาถึงทุกวันนี้ได้ไงคือแต่ก่อนหนูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความคิดอะค่ะอาจจะด้วยที่บ้านหรือว่าการเลี้ยงดูเขาจะให้หนูแบบก็ใช้ชีวิตวันๆแต่อย่างเงี้ยเขาไม่เคยกดดันหนูด้วยหนูก็เลยไม่เคยคิดว่าโตมาต้องเป็นอันนู้นเดี๋ยวต้องไปเรียนอันนี้เหมือนที่บ้านจะเป็นชิวๆอะค่ะก็เลยไม่เคยตั้งคำถามว่าเราต้องการอะไรในชีวิตแต่พอถึงวันเนี้ยก็รู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่อะก็มีความสุขแล้วก็เหมือนให้ชีวิตมันนำพาหนูไปอะค่ะหนูเป็นคนที่อยากให้ชีวิตทุกอย่างพาหนูไปไม่เคยแบบวิ่งเข้าหาอะไรขนาดนั้นค่ะใช่ให้มัน drive ให้มัน go with the flow ให้มันแบบไม่อยากเครียดอะค่ะหนูเป็นคนไม่ชอบกดดันแล้วก็เครียดรู้สึกว่าทุกอย่างมันคงลิขิตไปแล้วคิดในแง่ดีแล้วทุกอย่างวางทุกอย่างไว้แล้วแหละแล้วก็แค่ไปตามสิ่งที่พระเจ้าวางไว้อะไรฟีลเนี้ยค่ะหนูก็เพิ่งมาตกหลุมรักการแสดงไม่นานนี้เหมือนกันแบบ 2-3 ปีรู้สึกว่ามันได้รู้จักตัวเองมากขึ้นได้รู้จักคนอื่นมากขึ้นเหมือนกันแบบพอเราลงลึกตัวละครเนี่ยเราต้องรู้จักตัวเองก่อนค่ะถึงจะรู้จักตัวละครได้ก็เลยสนุก ความสำเร็จเหรอคะสำหรับก้าวขอ back to ไปแบบเมื่อกี้เลยที่แบบพูดเลยก็คือตอนนี้ถ้ามาพูดว่าความสำเร็จของก้าวคืออะไรก้าวไม่มีนิยามแบบนั้นก็แค่ขอให้ชีวิตก้าวมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็หัวใจของตัวเองก็ว่ามันสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าร่างกายหรือสุขภาพของก้าวไม่แข็งแรงไม่เฮลตี้ก้าวก็เอาเงินไปใช้อะไรไม่ได้ถ้าร่างกายก้าวไม่ดีทั้งกายและใจเลยนะมันต้องเฮลตี้ก่อนเพราะฉะนั้นคือนี่คือสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของก้าวคือร่างกายก้าวเราเรียนรู้แล้วว่าแบบเราทำงานหนักโดยเราโหมมากเกินไปเราเครียดเราเป็น perfectionist มากเกินไปจนทำให้ทุกอย่างมันเครียดแล้วก็ระบบร่างกายฮอร์โมนทุกอย่างมันเครียดไปหมดเลยแล้วเป็นผู้หญิงมันระบบมันเยอะมันทำงานหนักมากๆอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยคือถ้าเราใส่ใจมันมากกว่านี้แล้วรักตัวเองมากกว่านี้เราจะไม่กลับมาเป็นแบบนั้นอีกเพราะเรารู้ว่าช่วงเวลาที่มันยากลำบากก็คือช่วงเวลาที่แบบเราทุกข์ทางร่างกายแล้วก็จิตใจมันเป็นเบสิกเลยค่ะที่แบบเราได้ยินคนอื่นหรือว่าผู้ใหญ่เขาพูดมาว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐมันคือเรื่องจริงเลยค่ะหนูอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดถึงอะไรพวกนี้เลยไม่เคยวางแล้วก็ไม่เคยคิดด้วยแต่รู้สึกว่าความสำเร็จของหนูตอนนี้ก็คืออาจจะการที่หนูอยากให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะไม่อยากให้อะไรมันมาทำให้หนูเปลี่ยนไปแล้วก็ความคิดด้วยรู้สึกว่าความคิดหนูตอนนี้แล้วก็สภาพจิตใจมันแข็งแรงมากแบบไม่มีใครมาทำอะไรหนูได้ ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอย่างน้อยอยากดูแลที่บ้านให้ดีอะค่ะจริงหนูก็ดูแลที่บ้านมาตั้งแต่เด็กแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจตัวเองที่เราดูแลแม่ดูแลที่บ้านมาได้ส่งตัวเองเรียนมาถึงจนโตอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเราสำเร็จแล้วนะเราก็มีเงินเก็บพอสมควรแล้วก็คุณแม่จะไม่ต้องเครียดแล้วเหมือนแต่ก่อนก็จะมีช่วงที่แบบที่บ้านจะเครียดเรื่องเงินอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตอนเนี้ยหนูดูแลที่บ้านได้แล้วทุกคนไม่ต้องเครียดค่ะก็สำเร็จแล้วสำหรับหนูค่ะแค่นั้นหนูรู้สึกว่าหลังๆนี้หนูมองคนออกมองคนขาดแล้วก็เรารู้ว่าอะไรใครเป็นยังไงแล้วเราก็จะรู้ว่าจะต้องดีลกับคนแบบไหนเอาตัวเองเข้าไปแค่นี้พอหรือถ้าคนแบบเนี้ยเราไม่เข้าไปเลยดีกว่าหรือคนแบบเนี้ยเราโอเคอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเรามันเป็นช่วงที่แบบเราคุมทุกอย่างได้ ไม่รู้อาจจะแบบมันเฮลตี้สำหรับหนูแหละค่ะหนูก็แบบระวังไว้เยอะๆเหมือนกันค่ะระวังแบบกลัวมีอะไรเข้ามาทำให้สภาพจิตใจเราสั่นสะเทือนหนูไม่อยากให้มันแบบโดนอะไรโดนสะกิดหรือโดนอะไร
ของหนูเหรอคะของหนูก็อยู่กับตัวเองอะค่ะ ถ้าเจอปัญหาปุ๊บหนูก็จะมานั่งคิดเยอะมากหนูเป็นคนคิดชอบอยู่คนเดียวก็ชอบคิดว่าแบบมันปัญหาคืออะไรทำไมยังไงทำไงต่อดีแต่สุดท้ายคิดไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรค่ะหนูก็ช่างมันเถอะแค่นั้นแหละหนูก็คิดเปิดวันหนึ่งอะค่ะเครียดวันหนึ่งแบบนอนไม่หลับแม่เป็นห่วงมากเจนเป็นไรนอนไม่หลับอีกวันหนึ่งหายละไม่เจอทางออกหนูก็มันก็เกิดไปแล้วทำอะไรไม่ได้ช่างมันเถอะก็ให้เวลามันจัดการไปหรือไม่ก็ให้คนอื่นช่วยแหละค่ะหมายถึงว่าแบบหนูมีพี่สาว2 คนก็พี่ช่วยหน่อยคนนู้นช่วยหน่อยหนูแบบหนูเครียดแล้วหนูไม่อยากคิดแล้วจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ปล่อยให้ปัญหาไปหาทางออกมันเอง นั่งนิ่งๆค่ะ ของก้าวจะแบบนั่งนิ่งๆเพราะว่าเราผ่านมาหลายอย่างแล้วเนาะเราก็จะนั่งนิ่งๆแล้วก็บางทีก้าวก็จะนั่งแบบนั่งหลับตาแล้วก็คิดกับตัวเองค่ะว่าปัญหาเนี้ยมันคืออะไร แล้วเรารู้สึกอะไรอยู่ ก็คือเรารู้สึกสิ่งนี้ แล้วทำไมเราถึงรู้สึกสิ่งนี้ มันเป็นเพราะอะไรแล้วปัญหามันใหญ่ขนาดไหน มันใหญ่ขนาดที่เราจะต้องเครียดเลยไหมหรือว่าเราคิดไปเองว่ามันใหญ่ แต่คนอื่นเขามองว่ามันใหญ่ไหมหมายถึงว่าจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่เล็กนิดเดียวอะค่ะแต่ว่าเราตีโพยตีพายไปเองอย่างที่เคยบอกว่าเราเป็น perfectionist ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราคิดว่ามันใหญ่มากๆแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยต้องมานั่งคิดว่าอันเนี้ยสิ่งที่มันเป็นอยู่อะเรามโนไปเองหรือเปล่ามันใหญ่กว่าสิ่งที่เป็นจริงไหมแล้วเราควบคุมแล้วก็คอนโทรลมันได้มากขนาดไหนถ้าเราทำไม่ได้ก็โอเคlet it go ค่ะ แล้วก็แค่รู้สึกว่าโอเคทำตอนนี้ให้มันดีที่สุดแล้วก็ให้มันผ่านไป เราไม่สามารถที่จะคอนโทรลปัจจัยทุกๆอย่างรอบตัวของเราได้ แต่เราคอนโทรลสภาพจิตใจตัวเองได้ค่ะ 10 กว่าปีในวงการไม่เคยเจอพี่ก้าวเลยสักครั้งไม่เคยฉกไม่เคยเฉียวงงคือไม่เคยเจอเขามาก่อนแต่มาเจอเขาครั้งแรกรู้สึกว่าเขาเหมือนหลุดออกมาจากทีวี มันลดออกจาก IG อันนี้หนูพูดทุกครั้งเลยคือเหมือนจริงคือเขาแบบเป๊ะมากออกมาแบบโหงงมากแบบสวยอะไรได้ขนาดนั้น คือบางคนเขาจะไม่ตรงปกแต่คนนี้คือตรงเกิน ลอยแหละ ลอย เลย ดูออกว่าเขาเป็นคน introvert แล้วอุ๊ยพี่คนนี้แบบเหมือนถ้าเจอครั้งแรกเราก็จะรู้เลยว่าเขาจะประมาณไหนไหมนะว่าจะคุยเก่งหรือไม่เก่งก็ดูออกว่าพี่ก้าวจะแบบคือโตแล้วเขาก็จะพูดเก่งขึ้นแต่ว่าก็ดูออกว่าเขาจะเป็นคนเงียบๆ introvert แบบชวนคุยไม่ค่อยเก่งอะค่ะเก่งมากเขาคือเธอคือตัวท็อปอะทำไมแบบอยู่มานั่งกินข้าวกับตัวท็อปว้าวแล้วทำตัวยังไงเนี่ยก็แบบกลัวว่าจะพูดอะไรไม่ดีออกไปหรือเปล่ารู้เรื่องหรือเปล่าอะไรเงี้ย น่ารักมากแบบตัวจริงน่ารักมากหน้าแบบหน้าใสมากหน้าเนียนมากอะไรอย่างเงี้ยเขาดูแบบแต่งหน้าทำไมอ่ะตอนหนูแบบดูแล้วหนูแบบเขาแต่งหน้าทำไมอ่ะหน้าเขาดูแบบเขาดีอ่ะหน้าผิวหน้าเขาดีอ่ะ หน้าหนูต้องหู้หนูต้องแต่งหน่อยหน้าหนูไม่แบบเหมือนกระดาษ รู้สึกไม่เซลล์เอง หนู ไง ไม่มีคิ้วเลยพี่ก้าวตอนจนหน้าสดแต่ไม่ตกใจเหรอ ไม่ตกใจ ตกใจ รู้สึกชอบน่ารักยังตั้งเป็นรูปแบบโทรเข้าของน้องเจนเย่อยู่เลยเพราะว่าชอบหน้าสดของเขาอะมันแบบมันใส่ดีอะมันน่ารักอะจริงๆไม่ถึงขั้นมีกำแพงแต่ว่าพอเราทั้งคู่คล้ายๆกันนะคะแบบทั้งคู่เป็นโนดเราก็จะแบบเกรงใจหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบกันทั้งคู่แล้วก็จะคุยอะไรดีหรือต้องยังไงต้องก็ช่วงแรกๆอาจจะแบบใช้เวลานิดนึงอะค่ะในการแบบเราพูดคุยกันมากขึ้นก็นัดกันไปทำนู่นทำนี่ให้แบบละลายพฤติกรรมให้สนิทก็หาเรื่องคุยนู่นคุยนี่ก็สนิทค่อยๆสนิทกันมากขึ้นนะคะว่าแบบเราสองคนเป็นคนที่แบบเหมือนให้สเปซซึ่งกันและกันอะรู้สึกว่าแบบก็เกรงใจกันไปกันมาแล้วก็ให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยช่วงแรกมันเลยไม่รู้ว่ายังไงเราจะกล้าคุยกับเขาได้มากขนาดไหนหรือว่าถามอะไรเขาได้บ้างหรือพูดอะไรมากเกินไปได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันคือการเกรงใจกันไปกันมาให้สเปซกันที่เกรงใจกันทั้งคู่รู้สึกดีมีเพื่อนค่ะรู้สึกแบบไม่ใช่แฮชแท็กชื่อคนเดียววิดีโอแล้วดีใจวิดีโออย่างน้อยมันก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งโปรเจกต์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีเพื่อนแล้วเราก็สบายใจเวลาที่แบบเพื่อนไปกับเราในทุกๆงานในอีเวนต์อะไรเงี้ยมันเหมือนแบ่งเบาซึ่งกันและกันนะเพราะว่าเขาก็ช่วยเราก็ช่วยเขามันช่วยกันไปกันมาเราก็รู้สึกว่ามันสบายใจแหละว่าแบบ
มันมีเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยอ่ะ มองตาก็รู้ใจ ตาก็รู้ใจว่าคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเป็นเรื่องราวของวงการสถาปนิกละกันแต่ว่าเราไม่ได้เน้นขนาดแบบว่าอาชีพขนาดนั้นแต่ว่าเราแค่อยากจะปูเส้นเรื่องทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักไปพร้อมๆกัน อย่างตัวก้าวเองก้าวก็จะเป็นออกแบบค่ะชื่อออกแบบเป็นสถาปนิกเป็นเจ้าของบริษัทสถาปนิกหนึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราเรียนญี่ปุ่นมาเราเติบโตมา แล้วก็กลับมาหาบริษัทแม่เพื่อที่จะช่วยบริษัทให้แบบกู้บัญชีขึ้นมาแล้วกันเพราะบัญชีแดงมีปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พนักงานก็ไม่พอแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันต้องหาพนักงานอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยสถาปนิกที่เก่งมากๆให้เหมาะกับโปรเจกต์เราก็เลยเจอคนนี้ก็คืออาจารย์รินเป็นสถาปนิกที่เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จีบตัวเขามาทำงาน ก็เป็นคนที่เก่งค่ะแล้วเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจแทบที่จะแบบเป็นคนเนี้ยเป็นคนเป๊ะเป็น perfectionist เลยแหละทุกอย่างจะต้องสะอาดทุกอย่างจะต้องเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีกฎเกณฑ์มีกรอบของตัวเองอยู่ค่อนข้างแน่นแล้วก็สูงด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบเรื่องเนี้ยมันคล้ายๆก้าวกับเจนเพราะว่าอย่างตัวก้าวก็เป็นคนที่แบบมีกรอบก็ชอบแบบเป็นติดเนิร์ดอะค่ะแบบใครสั่งอะไรต้องทำให้เป๊ะต้องทำให้เหมือนชอบยึดติดกับคำสั่งอะค่ะแต่ว่าดีมากที่ตัวเจนเองหรือว่าตัวรินเองที่เจนเขาได้รับบทมาเขาเป็นคนที่มีความflexible ในตัวมีความยืดหยุ่นแล้วก็ adapt ตัวเองได้ตลอดเวลาเหมือนเจนเลยเจนเป็นคนที่แบบ adapt แล้วก็ improvise แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันน่ารักอะมันมีซีนที่น่ารักได้ก็จริงๆพอเจนค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะก็พูดถึงพาร์ทเรื่องการเรียนรู้และการในการทำงานกับน้องอะไรอย่างเงี้ยก้าวรู้สึกว่าก้าวก็ได้รับอะไรมาจากน้องเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยน้องก็อินฟลูเอนซ์ก้าวมาค่อนข้างเยอะอย่างแบบน้องอิมพอไวส์เยอะมากแล้วน้องก็เล่นแบบไม่เหมือนกันสักเทคซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยสำหรับก้าวเพราะว่าก้าวรู้สึกว่ามันได้อะไรสดใหม่อยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็ทำให้ก้าวอ่ะต้องมานั่งคิดกับตัวเองว่าจริงๆอ่ะฉันไม่เห็นจำเป็นต้องยึดติดกับคำสั่งพุ่มกับหรือบทหรืออะไรใครเลยในเมื่อถ้าทำแล้วมันแปลกใหม่แล้วมันดีแบบเจนอ่ะก้าวก็ควรจะทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบ เอา พี่สาวชมลินค่ะ ลิน ชื่อลินจริงๆหนูกว่าจะหาตัวละครเจอก็ค่อนข้างนานเพราะว่าตอนเล่นไพลอตไปอ่ะหนูงงมากหนูว่ามันต้องเป็นไงวะแบบหนูหาตัวละครไม่เจอค่ะนึกไม่ออกว่าจะเป็นยังไงแล้วก็รู้สึกว่าเล่นไปก็แปลกยังหาไม่เจอแบบไม่ได้เลยตอนไพลอตรู้สึกว่าแบบยังไม่ชอบสิ่งที่เล่นไปอะค่ะแต่พอบทมาแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเห็นภาพแล้วเริ่มเห็นภาพแล้วพอไปเวิร์กช็อปก็ช่วยเยอะเหมือนกันแล้วก็ด้วยเสื้อผ้าหน้าผมก็ช่วยให้เจอตัวละครเร็วขึ้นเลยค่ะรู้สึกว่าเป็นบทที่อาจจะไม่ได้ยากที่สุดแต่ว่าหนูว่ารู้สึกเล่นแล้วสนุกเพราะว่าเวลาเล่นหนูถอดสมองมากพอเจอปุ๊บก็ง่ายเลยค่ะหมายถึงว่าเราเหมือนมันมีแกนเหมือนจับแกนถูกแล้วว่ามันกวนประมาณนี้มันกวนออกแบบประมาณนี้มันไม่ชอบออกแบบตอนแรกแล้วตอนหลังมันทำไมถึงแบบเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันไปตามบทเลยค่ะบทมันก็พาเราไปใช่จริงๆของหนูชาเลนจ์หนูไม่มีดราม่าด้วยจริงๆปกติจะเป็นคนที่เครียดเรื่องซีนดราม่ามากเพราะว่ายากสำหรับหนูเลยค่ะเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยมีดราม่าเยอะแต่ว่าอาจจะแชร์เลนตรงที่ด้วยการที่เราต้องเล่นคู่กันนี่แหละค่ะการหาเคมีที่มันแบบน่ารักอะไรเงี้ยก็อาจจะแชร์เลนตรงนั้นแต่จริงเราก็ไม่ตั้งใจหานะเหมือนเราก็เล่นไปรับส่งกันไปมันก็เกิดแมจิกโมเมนต์เยอะมันเจอเองอะค่ะบางทีแบบมันไม่ได้อยู่ในบทด้วยพวกเราก็แบบบางซีนมันก็เป็นแมจิกจริงๆนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่ๆเหมือนกันเพราะว่าเราตอนแรกเกลียดกันมาก EP 1ก็ทีมตกเตียง EP 2อ้าวอยู่ๆเข้าบริษัทอยู่ๆก็ไบโพล่ามากใช่อยู่ๆก็ I love you บอกตัวอินเลยก็จะมันอะไรวะไอรินแบบงงแต่ว่าหนูว่ามันก็สนุกตรงนั้นแหละหมายถึงว่าเดาทางลินไม่ออกว่าทำอะไรวะแบบไปเรื่อยเหมือนกันอะอยู่ไม่ชอบอยู่ดีถีบอยู่ดีชอบแล้วพาหนูกินข้าวหน่อยอะไรเงี้ยบางคนดูคงงงแล้วก็คงรู้สึกสนุกไปกับตัวละครดูชอบใช่คนดูน่าชอบละครกำลังสนุก สนุกมากช่วงแรกก็ค่อนข้าง
เก่งค่ะ เพราะว่าแบบเราก็เกรงใจอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนที่เกรงใจกันทั้งสองคนแล้วแบบอย่างน้องเองน้องก็ไม่ค่อยเล่นเลิฟซีนด้วยอะไรอย่างเงี้ย จริงหนูต้องเรียกว่าไม่เคยเลยก็ได้ โอ้ยโอ้ย ปกติก็แค่งี้ แล้วก็เนี่ยแล้ว ใช่แบบแค่แตะหนูจะไม่ยอมแบบจูบหนูไม่เคยเล่นซีนจูบเลย เออ นี่ก็เป็นครั้งแรกเป็นผู้หญิงเลยยอมค่ะ มันเลยแบบรู้สึกเก่งๆด้วยอะค่ะ เพราะว่าพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเราก็เกรงใจอะพอเป็นผู้ชายเรารู้ว่าแบบโอเคเราจับหัวเขาแบบอันนี้อย่าบังกล้องฉันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูก็จะแบบเหมือนแบบมีเพื่อนผู้ชายอะหนูก็จะเฮ้ยแกไปนั่งบังอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าพอผู้หญิงปุ๊บมันก็จะแบบไม่กล้าพูดอะหรือว่าบางทีเราก็แบบรู้สึกว่าเราจะจับตรงนี้เขาจะสบายใจกับเราไหมเขาจะคอมฟอร์ตกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆก็มีแบบเหมือนคิวแรกๆก็ถ่ายเลิฟซีนด้วยเลยอย่างที่ญี่ปุ่นเนาะจำได้ไหมที่ญี่ปุ่นก็แบบเลิฟซีนด้วยเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบแล้วด้วยเวลาที่จำกัดด้วยอ่ะมันก็ค่อนข้างแบบเขินๆจิกกระดิ้วกันนิดนึงอ่ะ ปลดล็อกกันที่ญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ ใช่ ปลดล็อก ค่ะ ทุกอย่างเลย เออ หลังจากตอนนั้น สำหรับก้าวก็รู้สึกว่าการให้อภัยแล้วการก้าวพูดถึงเรื่องแบบการให้อภัยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วในอดีตอะค่ะจริงๆมันเป็นเรื่องยากสำหรับใครหลายๆคนรวมทั้งตัวออกแบบตัวละครของก้าวที่ก้าวเล่นด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเราจะให้อภัยเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเราพูดง่ายอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าพอทำเขาจริงเกิดขึ้นกับตัวเองมันแบบโคตรเป็นเรื่องยากเลยสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เลยรู้สึกว่าโอเค เรื่องเนี้ยอาจจะได้เรียนรู้เรื่องการให้อภัยจริงๆอะค่ะเพราะว่าการให้อภัยการที่เราปลดล็อกกันแล้ว มันจะทำให้ทุกคนสบายใจแล้วทุกคนก็ move on อย่างแบบไม่ต้องคิดอะไรแล้วอะ ของหนูรู้สึกว่าตัวละครลินอาจจะสอนเรื่องซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองแหละเขาเป็นคนที่ชัดเจนเสมอว่าแบบไม่ชอบก็คือไม่ชอบชอบก็คือชอบเขาก็ชัดเจนรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนซื่อสัตย์กับตัวเองเหมือนกันรู้ว่าเราชอบอะไรหรือว่าเราชอบใครอะไรเงี้ยก็พุ่งเข้าชนเลยค่ะทุกคนอย่าได้หยุด อย่าได้หยุดอะ ฝากติดตามเรื่องลับรักออกแบบด้วยนะคะเลิฟดีไซน์ค่ะทุกวันพฤหัส4:30ทางช่อง3นะคะแล้วก็อันคัทเวอร์ชันที่ VTV ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ปั่นเทรนใน X ให้ด้วยนะคะทุกๆสัปดาห์ก็จะมีคีย์เวิร์ดแล้วก็เป็นแฮชแท็กนะคะของซีรีส์ในแต่ละเอพิโซดด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ